สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้จะมาชวนทำคุกกี้กาแฟค่ะสูตรคุกกี้กาแฟเนยสดอร่อยกรอบหอมกาแฟทานคู่กับกาแฟยามเช้าหรือว่าชายามบ่ายรับรองว่าอร่อยทานเพลินแน่นอนค่ะอัตราส่วนและปริมาณส่วนผสมกดดูได้ตามที่ลูกศรชี้เลยนะคะก่อนจะไปดูวิธีทำอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะขั้นตอนแรกเราก็มาผสมนมร้อนกับผงกาแฟก่อนค่ะใช้เป็นนมสดหรือว่านมข้นจืดก็ได้ค่ะต่อไปเรามาตีเนยค่ะใช้เนยสดจืดและเนยสดเค็มผสมกันนะคะโดยใช้เป็นเนยนิ่มที่ยังมีความเย็นอยู่ค่ะตีเนยด้วยสปีดความเร็วสูงให้เนยกระจายและอ่อนตัวค่ะจากนั้นใช้ไม้พายปาดเนยให้ทั่วค่ะต่อไปให้เราใส่น้ำตาลไอซิ่งหรือน้ำตาลทรายป่นค่ะคนเนยและน้ำตาลให้เข้ากันค่ะจากนั้นเปิดสปีดความเร็วปานกลางตีน้ำตาลไอซิ่งและเนยให้เข้ากันค่ะตีจนกระทั่งเนยขึ้นฟูเล็กน้อยและมีสีอ่อนลงนะคะจากนั้นใช้ไม้พายปาดส่วนผสมให้ทั่วค่ะส่วนผสมที่ได้จะมีลักษณะเป็นครีมค่ะจะไม่เหลวนะคะต่อไปค่ะเราก็จะใส่ไข่แดงจะใช้เป็นไข่แดงจากไข่ไก่เบอร์2นะคะจำนวน1ฟองตามด้วยกลิ่นวานิลาค่ะหรือถ้าจะใช้เป็นกลิ่นกาแฟก็ได้ค่ะจากนั้นเปิดสปีดความเร็วปานกลางตีเนยและไข่ให้เข้ากันค่ะใช้เวลาไม่นานนะคะตีแค่พอเข้ากันก็พอค่ะจากนั้นใช้ไม้พายปาดส่วนผสมอีกครั้งหนึ่งค่ะใส่นมกาแฟที่เราผสมไว้ในขั้นตอนแรกนะคะจากนั้นใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนจนส่วนผสมเข้ากันดีเดี๋ยวต่อไปเราจะใส่แป้งค่ะมาผสมแป้งกันก่อนนะคะก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์และแป้งข้าวโพดค่ะใส่แป้งรวมกันแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะนำแป้งที่ผสมได้ไปร่อนใส่ในส่วนผสมนะคะจะใส่ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะเพราะว่ากระชอนเล็กค่ะร่อนส่วนผสมของแป้งใส่ลงไปแล้วก็คนแป้งให้เข้ากับเนยค่ะพอคนได้ประมาณหนึ่งแล้วก็ใส่แป้งที่เหลือลงไปค่ะร่อนแป้งที่เหลือลงไปจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเหมือนรอบแรกค่ะจะใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะถ้าเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนเป็นแป้งเค้กก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะคนจนส่วนผสมเข้ากันดีเดี๋ยวต่อไปเราก็จะนำไปใส่ถุงบีบค่ะวันนี้จะใช้เป็นหัวบีบ 2D นะคะเสร็จแล้วก็นำไปบีบบนถาดที่เรารองกระดาษไขไว้แล้วค่ะไม่ต้องทาไขมันที่ถาดนะคะสูตรนี้ทำได้ประมาณ70กว่าชิ้นค่ะหลังจากบีบเสร็จแล้วจะแต่งท็อปปิ้งด้านบนด้วยช็อกโกแลตชิพและไวท์ช็อกโกแลตค่ะเสร็จแล้วนำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ160องศานะคะใช้เป็นไฟบนล่างค่ะแบบเปิดพัดลมนะคะจะวางไว้ชั้นบนของเตาอบนะคะหากเพื่อนๆอยากอบพร้อมกัน2ถาดก็ให้คอยสลับถาดด้วยนะคะเพื่อสีจะได้ออกมาสวยเท่ากันค่ะพอคุกกี้เสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำออกจากเตาค่ะเสร็จแล้วให้นำคุกกี้แต่ละชิ้นไปวางไว้บนตะแกรงแล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับคุกกี้กาแฟของเราแต่หากต้องการให้คุกกี้ของเรากรอบนานหลังจากที่พักไว้ให้เย็นแล้วก็ให้เรานำเข้าอบอีกรอบนึงค่ะโดยใช้ไฟและอุณหภูมิเท่าเดิมนะคะแต่อบรอบนี้แค่10นาทีก็พอค่ะหลังจากอบครั้งที่2เสร็จแล้วเราก็จะพักเขาไว้จนกระทั่งคุกกี้มีความอุ่นนะคะอีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้คุกกี้ของเรากรอบนานนะคะให้เราเก็บรักษาไว้ตอนที่คุกกี้ยังมีความอุ่นอยู่ค่ะให้เหลือความอุ่นน้อยๆนะคะก็เก็บใส่กล่องแล้วก็ปิดฝาให้สนิทเลยค่ะก็จะทำให้คุกกี้ของเรากรอบนานยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ
คุกกี้กาแฟสูตรนี้ทำง่ายนะคะ กรอบอร่อยแล้วก็หอมกาแฟค่ะ เทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่นี้ถ้ายังไม่รู้ว่าจะให้ของขวัญอะไร ก็ลองทำคุกกี้กาแฟสูตรนี้ไปแจกเพื่อนๆและญาติพี่น้องดูนะคะสำหรับวันนี้จะต้องลาไปก่อนขอไปชงกาแฟเพื่อจะทานกับคุกกี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ